สวัสดีครับเพื่อนนะครับผมมาสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในช่วงบ่ายๆนะครับเพื่อนๆเฮาสิมาพอกันอีกคลิปนึงนะครับเนาะสำหรับมื้อเช้านี้นะครับเพื่อนๆเฮาก็ได้สรุปเลขล่างไปให้เพื่อนๆแล้วนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมีเพิ่มเติมอย่างอีกเดี๋ยวเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะนะครับผมแต่ว่าโตเด่นของเฮาที่สุดก็คือ18ว่าซั่นเด้นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งเลขเด่นบนซะเด้นะครับเนาะเด่นบนของเฮานะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิเทียบชนทั้งหมดเลยนะครับเนาะในสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับสูตรที่นะครับผมเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆในสูตรของเฮานะครับมี2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวก็มีนะครับเนาะส่วนมากจะมี4ตัวเนาะมีว่า4ตัวนะครับ3ตัว4ตัวนะครับ3ตัว4ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวเดียวก็มีนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิเบิ่งว่าเลขเด่นของเฮาในงวดนี้นะครับผมมันสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะเราจะเทียบชนทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเทียบชนทั้งหมดเลยนะครับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะนะครับผมพอเฮาสิมาเบิ่งไปตั้งแต่นะครับผมสูตรที่1นะครับเพื่อนๆเนาะไปตั้งแต่สูตรที่1เลยนะครับเนาะสูตรที่1นะครับเดินยาวต่อเนื่องมาตั้งแต่นะครับเนาะตั้งแต่ปีใหม่มกรานะครับเพื่อนๆปีใหม่มกรานะครับเนาะนะครับผมเลขในสูตรนี้นะครับมันจะเข้านะครับหลัก10หลักหน่วยเยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับเฮาก็เลยสิมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเนาะเพราะว่าหลักร้อยก็มีมาประปรายนะครับแต่ส่วนมากสิเขาหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะเฮาสิเล่งไปที่หลัก10หลักหน่วยมากกว่านะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะนี่ครับ10หน่วย08มา10หน่วยนะครับเนาะมา10หน่วยในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลนี่ครับตามสูตรนี้เลยนะเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานี่ครับ97มา10หน่วยเนาะนะครับผมแล้วก็05นี้มา10หน่วยงวดต่อมานะครับแล้วก็งวดต่อมานี่มีเลข8นะครับเขาหลักร้อยเนาะแล้วก็มีหลัก10นะครับนี่เข้าหลัก10นะครับสิหลักร้อยเนาะแล้วอันนี้ก็หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับอันนี้ก็42นี่ก็มาหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะนี่ครับเนาะแล้วก็012นี่ก็มา3ตัวเลยนะครับเนาะมา3ตัวเลยนะครับผมขีดไก่แทะนะครับเนาะแล้วก็196นี่นะครับ196นี่ก็มานะครับเนาะ3ตัวเลยนะครับแล้วก็807นี่ก็มา3ตัวเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับ7มาหลักหน่วยนะครับเนาะอันนี้ก็มาหลัก10หลักหน่วยนะ0หาอันนี้ก็94นะครับเนาะ94มาหลัก10หลักหน่วยอันนี้ก็583มา3ตัวนะครับเนาะมา110หน่วยเลยอันนี้มาหลัก10นะครับหลัก10หลักร้อยเนาะแล้วก็มาตัวนี้หลักเลข3มาหลักหน่วยนะครับอันนี้ก็หลักเลข6มาหลักร้อยหลัก10นะครับอันนี้มาหลัก10นะครับเลข0เนาะเลข0ก็มาหลัก10นะครับแล้วก็เลข8ตัวนี้ก็มาหลัก10นะครับในงวดนี้นะครับเนาะแล้วการงวดล่าสุดนี่ครับมาหลัก10หลักหน่วยนะครับ05นะครับได้ไปที่7205เนาะนะครับ7205กลับไปที่หลัก10หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ไปที่6194นะครับในสูตรที่1นี่1694นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมเฮาสิไปสูตรที่1นะครับ1694นะครับเพื่อนๆเนาะ1694ในสูตรที่1นะครับเนาะนะครับสูตรที่1ของเฮาได้ไปที่1694นะครับต่อไปนะครับห้อยเบิ่งสูตรที่2เนาะสูตรที่2นะครับเพื่อนเนาะสูตรที่2ของเราก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้มันก็เข้าหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะเข้าหลัก10หลักหน่วยเหมือนกันนะครับเนาะในตัวนี้นะครับแต่ว่างวดที่แรกนี่เขาหลักร้อยนะครับ3มาหลักร้อยนะครับงวดที่2นี่เขาหลัก10นะครับงวดที่3นี่เขาหลักร้อยหลัก10งวดต่อมานี่เขาหลักร้อยนะครับงวดต่อมานี่เขาหลักร้อยงวดต่อมาเขาหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่เลข2เขาหลักหน่วยแล้วก็เลข2เขาหลักหน่วยงวดต่อมาแล้วก็เลข1เลข9นะครับเขาหลักร้อยหลัก10แล้วก็อันนี้ก็มา3ตัวนะครับเนาะ110หน่วยอันนี้ก็มาหลัก10นะครับเลข1เลข0มาหลัก10เลข9มาหลัก10นะครับเลข8มาหลัก10งวดนี้หลุดนะครับเนาะหลุด1งวดแล้วก็เดินต่อนะครับเลข3มาหลักหน่วยเลข9มาหลักหน่วยเลข6มาหลักหน่วยแล้วก็เลข1เลข0มาหลักร้อยหลัก10แล้วก็เลข8เลข9มาหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่มาหลักร้อยนะครับเนาะมาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆในสูตรที่2นี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ไปที่8901นะครับ8901นะครับเพื่อนๆเพราะว่าในสูตรนี้ใส่หลัก10บนบวก8คงที่เดินแต้มไปเลยนะครับเนาะ8901 4ตัว8901ในสูตรที่2นะครับเพื่อนๆเนาะสูตรที่2 8901นะครับ8901ในสูตรที่2ต่อไปสูตรที่3นะครับเนาะต่อไปสูตรที่3สูตรที่3นี่ก็เป็นเลขเด่นนะครับเนาะหลักร้อยบวกกัน3ครั้งนะครับแล้วก็บวก1คงที่บวก3บวก3บวก1นะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็งวดนี้นะครับเลข0นะครับมาหลัก10นะครับเลข0มาหลัก10งวดต่อมาในเลข7มาหลักหน่วยนะครับเลข9มาหลักร้อยนะครับเลข8มาหลักร้อยนะครับ10หน่วยสิหลายนะครับเนาะ10หน่วยจะเยอะนะครับเนาะเฮาก็สิเอา10หน่วยนะครับเนาะเล็งไปที่10หน่วยนะครับแล้วก็18มา10หน่วยนะครับแล้วก็อันนี้นะเลข9มาหน่วยนะครับเนาะเลข4มา10นะครับหลัก10เลข2มาหลักหน่วยหลักร้อยนี่ก็มีบ้างนะครับเนาะ
ผิดอย่างได้มันเขาหลักร้อยเนาะนะครับเนาะเขาหลักร้อยนะครับแล้วก็เลข0เลข7นะครับเขาหลัก10หลักหน่วยเลข1เขาหลัก10เลข0เขาหลัก10เลข9เขาหลัก10นะครับเลข3เขาหลักหน่วยนะครับ332เขาหลัก10 110หน่วยนะครับ703เขา110หน่วยนะครับเนาะเลข9เขาหลักหน่วยเลข6เขาหลักหน่วยนะครับเลข0เขาหลัก10เลข7เขาหลักร้อยนี่ครับพี่เป็นบางงวดนะครับงวดล่าสุดนี่เขาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับเนาะเลข5มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะได้ไปที่5812นะครับเนาะ5812นะครับเพื่อนในสูตรที่3นะครับเนาะ5812นะครับเนาะในสูตรที่3นะครับเพื่อนๆในสูตรที่3นะ5812นะครับต่อไปสูตรที่3สูตรที่4บาทนี่นะครับเนาะสูตรที่4นะครับสูตรที่4เป็นเลข4ตัวเช่นเดียวกันนะครับเป็นเลข4ตัวเช่นเดียวกันในสูตรนี้เดินดีนะครับเนาะเดินดีนะครับผมเข่า10หน่วยส่วนมากเข่า10หน่วยเยอะมากนะครับเพื่อนๆเนาะเยอะมากมีเข้าหลักร้อยเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็10หน่วยในเลข0นะครับเนาะเลข0มาหลัก10นะครับผมเลข9มาหลัก10นะครับเลข0มาหลัก10เลข6 7 10หน่วยนะครับเนาะเลข1มาหลัก10เลข1มาหลัก10เลข4มาหลัก10เลข2มาหลักหน่วยเลข9นะครับผมมาหลัก10นะครับแล้วก็เลข7มาหลักหน่วยเลข1มาหลักหน่วยเลข5มาหลัก10เลข9มาหลัก10เลข3มาหลักหน่วยนะครับ32มาหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับงวดนี้มาหลักร้อยงวดเดียวนะครับเนาะแล้วก็ต่อมากะเขาหลัก10นะเลข6นะครับเลข0มาหลัก10เลข0มาหลัก10เลข8 9นะครับมาหลัก10หลักหน่วยงวดล่าสุดนี่นะครับเลข5มาหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะมาหลักหน่วยในตัวนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่8901นะครับเพื่อนเนาะ8901ในสูตรที่4นะครับเนาะ8901นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆในสูตรที่4นี่ได้8901ต่อไปนะครับสูตรที่5นะครับเนาะต่อไปสูตรที่5นะครับผมเพราะว่าในอันนี้เฮาหลอกมาจากตัวนั้นนะครับเฮาหลอกมาจากเล่มเก่านะครับเนาะเฮามาหลอกใหม่นะครับมันบ่เป็นตะเบิงเฮาเลยหลอกใหม่นะครับอันนี้เฮาหลอกมาใหม่นะครับคัดออกมาใหม่นะครับเนาะมันสมปูอยู่หันนะครับมันมนเอเล่อยู่หันนะครับเนาะดำปื้ออยู่นะครับเนาะมันเป็นตะเบิงนะครับเนาะต้องเขียนต้องยังมันเก่านะครับเพื่อนๆเนาะมันหลายปีแล้วนะครับเนาะเฮาก็เลยลำเลียงเสียงประสานไม้นะครับเพื่อนๆเพื่อให้มันดูดีนะครับเนาะแล้วก็มันก็จะได้หาง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าหายากซะเหลือเกินนะครับเนาะเฮามาร่วมใส่มองเดียวกันเลยนะครับเนาะนะครับผมในเลขงวดนี้นะครับเดินมาก็ยังบ่หลายงวดนะครับเนาะประมาณ10กว่างวดนะครับผมในงวดที่1นี่012มาถึง3ตัวเลยนะครับ110หน่วยเนาะอันนี้เลข9มาหลัก10นะครับอันนี้110หน่วยมาเลย807แล้วก็เลข7ตัวนี้นะครับมาหลักหน่วยแล้วก็เลข0มาหลัก10เลข9มาหลัก10นะครับแล้วก็เลข8มาหลัก10นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่หลุดนะครับหลุด1งวดแล้วก็เลขหลัก7มาหลักร้อยนะครับแล้วก็เลข9มาหลักหน่วยงวดต่อมานี่หลักร้อยหลัก10นะครับ106นี่เนาะนะครับแล้วก็106อันนี้ก็มาหลักร้อยนะครับเนาะนะครับมาหลักร้อยแล้วก็ตัวนี้นะครับ789เนี่ยนะครับ7กับ8มาหลักร้อยหลัก10เนาะนะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเลข5นะครับเลข5มาหลักหน่วยนะครับเนาะมาหลักหน่วยนะครับเพื่อนนี่มาหลักหน่วยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับได้ไปที่3210นะครับ3210นะครับเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆเฮาจะต้องลดแต้มตัวหนึ่งก่อนนะครับเนาะลดแต้มตัวหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับลบ1นะครับเนาะลบ1นะครับลบ1บวก1นี่ตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้ลบนะครับลบลงไปเลยคือถอยแต้มถอยลงไปทีละแต้มนะครับเนาะ3210นะครับถอยลงไปทีละแต้มนะครับเป็น4ตัวเนาะนะครับใน3210นะครับในสูตรที่5นะครับเนาะสูตรที่5นะครับเนาะ3210นะครับผมสูตรที่5ของเขาออกมาแล้วนะครับต่อไปนะครับสูตรที่6นะครับเนาะต่อไปสูตรที่6นะครับสูตรที่6สูตรนี้เดินมาแต่ปีกายนี่นะครับเนาะเดินมาแต่ปีกายนี่นะครับในงวดนี้นะครับผมเลข7เข้าหลักร้อยนะครับงวดต่อมานี่เราเลข2เข้าหลักร้อยอันนี้ก็เข้าหลักร้อยหลัก10เลข7เลขหานะครับเลขหาเข้าหลักหน่วยนะครับเลข3หาหลัก10หลักหน่วยนะครับ171นี่เขาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับแล้วก็เลข2เขาหลักหน่วยเลข3เขาหลัก10เลข7เขาหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักร้อย3งวดเลยนะครับเนาะหลักร้อย3งวดเลยแล้วก็นะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็68ใน068นี่ก็มา68หลัก10หลักหน่วยเนาะแล้วก็เข้าปีใหม่นะครับเข้าปีใหม่ออก519นี่เนาะ519งวดนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เลขหาเลข1นะครับมาที่นะครับเนาะหลัก10หลักร้อยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับงวดต่อมานี่เลข3นะครับเขาหลักร้อยนะครับเลข9เขาหลัก10เลข5เขาหลักหน่วยนะครับเลข8เขาหลักร้อยเลข10เลข1เขาหลัก10ในอันนี้919เนี่ยเขา110หน่วยเลยนะครับเนาะแล้วการเลข1เลข2นี่เขาหลักหน่วยนะครับเลข2เขาหลักหน่วยอีกนะครับแล้วก็19นี่เขาหลักร้อยหลัก10นะครับแล้วก็เลข7นะครับ2เทียนะครับเข้าหลักหน่วยทั้ง2งวดเลยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนน้องงวดต่อมานี่เลข4เขาหลักร้อยนะครับเลข5เขาหลักร้อยเลข8เขาหลัก10นะครับแล้วก็ลด1งวดนะครับแล้วก็
เลขศูนย์เข่าหลักสิบนะครับงวดนี้ก็หลุดนะครับเนาะหลุดแล้วก็เดินเข้าอีกนะครับเนาะเลขหกมาหลักสิบหลักหน่วยเลขหกหลักหน่วยแล้วก็เลขหกหลักหน่วยนะครับแล้วก็เลขเจ็ดหลักร้อยเลขเก้าหลักหน่วยเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่เขาหลักร้อยนะครับเนาะเข้าหลักร้อยเลขแปดเขาหลักร้อยงวดนี้ได้791นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่791นะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้เป็นเลข3โตนะครับ791นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรที่6นะครับเนาะสูตรที่6นะครับ791นะครับเนาะ791นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่สูตรที่ต่อไปนะครับเนาะสูตรต่อไปสูตรที่7นะครับเนาะสูตรที่7ก็คือตัวนี้นะครับเนาะเฮารวมมาเบิดมันก็เลยหลายนะครับเนาะรวมมาหมดเอาหมดเลยนะครับเนาะไปที่ตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับเลข1เขาหลัก10นะครับเลข0เขาหลัก10นะครับเลข5เลข4เขาหลัก10หลักหน่วยเลข5เลข8เขาหลักร้อยหลัก10นะครับเลข0เขาหลัก10นะครับเลข6กับเลข9เขาหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยนำนะครับเนาะเลข6นะครับงวดต่อมานี่ก็เขาหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาเลข1เขาหลักร้อยงวดต่อมานี่เลข7กับเลข9หลักร้อยหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่เขาหลักร้อยนะครับเนาะเลข8เนาะนะครับเพื่อนๆเนาะทุกมันเขาหลักร้อยนี่มันก็สิมีอยู่2สูตรนะครับที่เขาหลักร้อยอย่างเดียวนะครับเนาะนะครับแล้วก็สูตรนี้ในงวดนี้นะครับเนาะได้ไปที่5891นะครับ5891นะครับเพื่อนๆเนาะ5891ในสูตรที่7นะครับผม5891เนาะนะครับผม5891นะครับเพื่อนในสูตรที่8นี้นะครับต่อไปนะครับเนาะสูตรที่9นะครับเนาะสูตรที่9ของเรานั้นนะครับเพื่อนๆสูตรที่9นี่นะครับเนาะเฮาสิใส่นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับสูตรที่8นะครับเนาะสูตรที่8ก็คือสูตรนี้นะครับที่เขาใส่เป็นประจำนะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องนะครับเลข3ตัวนะครับสูตรที่8นี้นะครับเนาะนี่ครับเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะเดินมาแบบนี้เข้าหลัก10หลักหน่วยนะครับส่วนมากจะเข้าหลัก10หลักหน่วยทั้งหมดเลยมีอยู่งวดเดียวก็คือ789นี้ที่เข้าหลักร้อยนะครับเนาะ789นี้เข้าหลักร้อยแล้วก็ลดไปงวดนึงนะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเดินเข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆเนาะไปที่05นะครับ405ใน045นี่เนาะนะครับแล้วก็ไปที่0หานี่เขาไปที่หลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับงวดนี้ได้ไปที่934นะครับเนาะ934นะครับเพื่อนๆ934เนาะนะครับในสูตรที่8นี่ได้ที่934นะครับ934นะครับเนาะแล้วบานต่อไปนะครับเพื่อนเนาะสูตรที่9นะครับเนาะสูตรที่9นะครับสูตรที่9นะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับใช้เป็นประจำเพื่อกันนะครับเนาะใช้เป็นประจำเหมือนกันนะครับนี่ก็เดินดีกันนะครับเนาะเพราะว่ามันเข่าหลัก10หลักหน่วยเช่นเดียวกันหลักร้อยมีน้อยๆนะครับเนาะมีหน่อยกว่าหลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10หลักหน่วยที่เข่าแบบนี้เลยนะครับเนาะเดินมาแบบนี้เลยเข้าแบบนี้เลยนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะในสูตรนี้เดินแบบนี้เลยนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเขาใส่เป็นประจำนะครับนี่นะครับงวดล่าสุดนี่ไม่ได้012นะครับ012นะครับเลข0ไปที่หลัก10นะออก805นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนนะมันได้ไปที่678นะครับงวดนี้ได้ไปที่678นะครับเพื่อน678นะครับเดี๋ยวเขาสีมาใส่ในสูตรที่เก่านะครับเนาะ678นะครับในสูตรที่9นี่นะครับเนาะสูตรที่9ไปได้678นะครับต่อไปนะครับสูตรที่10นะครับเนาะสูตรที่10นี่ก็ใส่เป็นประจำเพื่อกันนะครับเนาะใช้เป็นประจำนะครับในสูตรนี้นะครับเข้าหลัก10หลักหน่วยดีนะครับเนาะนี่เข้าหลักหน่วยแล้วก็ลดงวดนึงแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะเข้าหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักหน่วยหลัก10หลัก10หลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยนะครับหลักร้อยมีงวดนี้นะครับ789นี่เขาหลักร้อยเนาะนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับเขาไม่อีกนะครับ0550นี่นะครับเขา2โตเลยนะครับเนาะ805นี่นะครับในสูตรนี้นะครับ250แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะเลขสูตรนี้นะครับเขาเคยบอกเพื่อนๆหลายเทียแล้วนะครับว่ามันมักสิเข้าหลัก10นะครับเลขตัวนี้นะครับเลขสูตรนี้มักจะเข้าหลัก10ที่เขาจับเป็นเพื่อนก็คือ205เลข0ตัวนี้นะครับนี่นะครับ205นี่เลข0ตัวนี้นะครับเขาจับเลข0ไปก็คือ250ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับมันก็เลยไปอยู่น้ำกันหากับ0นี่นะครับเนาะถ้าเรางวดนี้ได้ไปที่3612นะครับ3612นะครับในงวดนี้นะครับ3612เนาะนะครับในสูตรที่10นี้นะครับ3612นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรที่10นี่คือสูตรนี้นะครับเนาะ3012 3612นะครับเนาะต่อไปนะครับสูตรที่11นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับสูตรที่11นี่นะครับเพื่อนๆเฮาก็ใส่ทุกงวดขึ้นกันนะครับเนาะในสูตรนี้เดินมาตั้งแต่พฤษภานะครับนี่นะครับมันจะเป็นเลข3สูตรชนนะครับเนาะชนตัวใดมาตัวนั้นนะชน1กับ9เลข1มานะครับเนาะมาหลัก10นะครับชน6กับ8เลข6มาหลักหน่วยอันนี้บ่ชนกันนะครับบ่ชนแต่ว่ามากครบ3ตัวเลยอยู่ใน3สูตรนี้นะครับแล้วก็งวดต่อมาชน3ตัว0 1 2เลข1มาหลัก10นะครับงวดนี้0กับ7เลข0มาหลัก10นะครับ
เลข0มาหลัก10 405นะครับอันนี้ชน2กับ4เลข4มาหลักหน่วยอันนี้578เลข8มาหลัก10อันนี้024นะครับชนกันนะครับเนาะชน3สูตรเลข2มาหลักหน่วยนะครับงวดที่หลุดนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับ669นะเลข0กับเลข9นี่นะครับเลข9มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็3930นี่เลข0มาหลัก10ออก106นะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับ135นี่ครับเลข1มาหลักร้อยนะครับอันหลักร้อยนี่ก็บ่ปานใดนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับเนาะได้0กับ8 2ตัวนะครับแล้วก็เลข8มาในหลัก10นะครับออก789แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะได้125นี่ครับ125นะครับผมแล้วก็นี่นะครับมันก็ออกไปที่80หาเลขหาไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับมันจะชนไป3ตัวนะครับก็คือ2 3 4นะครับนี่ครับ2โตนะครับ2มี2โต3ก็มี2โต4ก็มี2โตเนาะนะครับมันก็จะชน2 3 4ในสูตรที่11นี่ชน2 3 4นะครับเนาะสูตรที่11นี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่บานที่นี้เป็นจังไดเจ้าเพื่อนๆเลยปาดประสันมาโคตรให้เอามันปานนี้ละนะครับเนาะพอลงฟังให้นะครับเพื่อนๆเนาะเอามันปานนี้ละมันไปหอดใสนะครับเนาะให้น้ำส่วนมันนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับตั้งแต่สูตร1หอดสูตรที่11นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนเนาะเราจะมานับตัวเลขนะครับเพื่อนๆเนาะมานับตัวเลขนะครับว่ามันจะได้ตัวใดแน่นะครับเนาะมันจะได้เป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวเราจะมานับไปทีละตัวนะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่ละนะครับเดี๋ยวบานที่นี่นะครับห้องสินับไปทีละตัวเลยนะไปตั้งแต่เลข1นะครับเลข1นะครับเนาะเลข1นะครับเนาะเลข1สูตรที่1มีเลข1นะครับเนาะ2 3 4นะครับเนาะ5 6 7นะครับมี7แล้วนะครับ7แล้วมี8นะครับเลข1มี8สูตรนะครับเลข1มี8นะครับต่อไปเลข2นะครับเลข2นะครับไม่มีมี1นะครับมี1นะครับแล้วก็ไม่มี2นะครับไม่มีมี3แล้วก็มี4นะครับมี3มี4นะครับเลข2มี4ต่อไปนะครับผมเลข3เนาะเลข3ไม่มีมี1นะครับไม่มีมี2ไม่มีมี3เลข3มี3นะครับต่อไปเลข4นะครับเนาะเลข4มี1นะครับเนาะมี1นะครับไม่มีมี2นะครับไม่มีมี3นะครับเลข4มี3เนาะเลข4มี3ต่อไปเลข5นะครับเนาะเลข5ไม่มีมี1นะครับไม่มีมี2ไม่มีเลข5มี2นะครับเนาะเลข5มี2นะครับต่อไปเลข6นะครับเนาะต่อไปเลข6มี1นะครับไม่มีมี2มี3นะครับเลข6มี3นะครับต่อไปเลข7นะครับเนาะต่อไปเลข7ไม่มีนะครับไม่มีมี1ไม่มีมี2ไม่มีมี2นะครับเนาะเลข7มี2ต่อไปเลข8นะครับเลข8ไม่มี1มี2มี3นะครับไม่มีมี4ไม่มี5นะครับเลข8มี5นะครับต่อไปเลข9นะครับเนาะเลข9นะครับเนาะเลข9มี1 2นะครับเนาะ2ไม่มี3ไม่มี4มี5มี6ไม่มีเลข9มี6ต่อไปเลข0มี1นะครับมี2มี3นะครับมี3ตัวนะครับเนาะมี0มี3ตัวที่เหลือคือเลข3ทำไมไม่นับนะครับเลข3มี3นะครับเลข3มี3ต่อไปนับไม่เนาะเลข3มันเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับเนาะเลข3ไม่มีมี1ไม่มี2นะครับแล้วก็มี3มี4นะครับมี3แล้วก็มี4นะครับเลข3มี4นะครับเลข3มี4บานที่เนี่ยต่อไปนะครับตัวใดที่พ่อได้ขีดนะครับเนาะตัวไหนที่ยังไม่ขีดนะครับตัวไหนขีดหมดเลยขีดหมดแล้วนะครับเพื่อนๆบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเราจะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะเลขตัวที่มันมีเยอะกว่าเขาเพื่อนก็คือเลข8นะครับเลข8ในเลข1นะครับเลข1มี8สูตรเลข9มี6สูตรนะครับเลข2กับเลข3มีอย่างละ4เลข8มี5เฮาสิเอา3ระดับนะครับเนาะ3ระดับก็คือ1นะครับเนาะ
1นะครับผมเด่นกว่าเขาเพื่อนเลย1นะครับตัวที่1แล้วก็ลดลงมาก็ที่เป็น9นะครับเนาะลดลงมาจะเป็น9แล้วก็ลดลงมาอีกนะครับเนาะลดลงมาอีกจะเป็น6แล้วก็เป็น5ก็คือ8นะครับเนาะ5กับ8นะครับแล้ว4บ้าน4ก็มี2ตัวมันจะเป็น5เด้นะครับ4มี2ตัว4กับ2นะครับ2กับ3เนี่ย2กับ3นี่เนาะ2กับ3มันจะมี2กับ3นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจังตัดทีหลังเนาะเราจังตัดทีหลังตัวที่เด่นก็คือเลข1นะครับเพื่อนๆเนาะเลข1นะครับเนาะเด่นกว่าเขาเพื่อนเลยก็คือเลข1นะครับเพื่อนๆเลข1นี่นะครับเนาะเลข1เด่นกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเลข1นะครับเนาะเด่นกว่าเขาเพื่อนเลยในสูตรนี้นะครับตัวรองลงมาก็คือเลข9นะครับเนาะรองลงมาก็คือเลข9นะครับเลข9เป็นตัวรองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นตัวรองนะครับเนาะนี่นะครับเนาะบ้านนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเลขมันก็จะเด่นไปที่เลข1นะครับเนาะเลข1นะครับผมในหลัก10ของเขานะมันเด่นไปที่1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับเพื่อนๆ1 2 3 4เพราะฉะนั้นนะครับเลขในชุดนี้นะครับเลขในงวดนี้เอาตามความรู้สึกนะครับเพื่อนๆเนาะเอาตามความรู้สึกนั้นนะครับสิมักเลขเก่านะครับจะมักเลขเก่าอยู่ดินะครับมักเลขเก่าอยู่นะครับเนาะมักเลขเก่าก็เลข1นะครับเนาะบอกง่ายสไปอันนี้คือความชอบนะครับเนาะบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเราจะมาตัดสินด้วยสูตรนี้นะครับเนาะเขาจะมาตัดสินด้วยสูตรนี้1กับ9นี่นะครับจะมาตัดสินด้วยสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสูตรที่เฉพาะทางเลยนะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรลับเฉพาะนะครับเพื่อนๆลับสุดยอดอย่าบอกใครเชียวนะครับสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรลับของเขาเลยนะครับเพื่อนๆลับสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่านะครับผมในเลขสูตรนี้เป็นเลขเดินแต้มนะครับเอาเลขมาเดินแต้มนะครับเนาะก็คือเอาเลขล่างนี่ละนะครับเอาเลขล่างนะครับหลัก10มาเดินแต้มหลักหน่วยมาเดินแต้มนะครับหลัก10หลักหน่วยก็เลขล่าง2ตัวนี้นะครับมาเดินแต้มนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะหลัก10นะครับเลข9นะครับหลัก10ล่างนะครับลด1แต้มแล้วก็เดินไป4ตัวนะครับเนาะ9ลด1เหลือ8แล้วก็901เลข901นะครับอันนี้2นะครับ2กับลดแต้มเหมือนกัน2ได้ลดแต้มนะครับลดแต้มไป1นะครับก็คือลด1เพิ่ม1นะครับเนาะก็จะได้1 2 3นะครับลด1เพิ่ม1 1 2 3นะครับ1 2 3นะครับเพื่อนๆลด1เพิ่ม1อันนี้ลด1แล้วก็บวกไป4แต้มนะครับเดินไป4ตัวนะครับเนาะตัวที่1ตัวที่2นี่บวกแต้มลดแต้มเอา3ตัวอันนี้เอา4เอา3บานที่นี่ตัวไหนมันชนกันนะครับตัวไหนชนจับเป็นเลขเด่นในเลขบนนะครับจับเลขเด่นนี่มันชนกันนะครับ9นะครับลด1เหลือ8ก็นับไปเลยนะ8 9 0 1ตัวนี้ก็เลข2นี่นะครับกลับมาลดแต้มนะครับลด1นะครับบวก1ก็ที่เป็น1 2 3มันชนกับที่เลข1งวดต่อมาเลยออก4 1 7เลข1ไปที่หลัก10นะครับเลข1ไปที่หลัก10งวดนี้นะครับไม่ชนนะครับเนาะเลข2ตัวนี้ไม่ชนแต่มาทั้ง2สูตรจับคู่กันเลยนะครับออก0หานะครับคู่กันจับคู่ได้12คู่กับพร้อมเป็น24คู่นะครับออก2ตัวบนตรงเลย24คู่ก็คือ0หานะครับเนาะมันไม่ชนนะครับแต่มันมาทั้ง2สูตรนะครับเนาะแล้ววันที่งวดต่อมาชน4ตัวเดียวนะครับเลข4เข้าไปที่หลักหน่วยออก594นะครับงวดต่อมาในชน3นะครับเลข2สูตรในชน3เลข3ไปที่หลักหน่วยงวดต่อมานะครับชน3อีกเลข3ไปที่หลัก10งวดต่อมานะครับชนบ่ชนนะครับไม่ชนแต่ว่าออก03มาทั้ง2สูตรนะครับจับคู่กันได้12คู่นะครับนี่4 32ได้12กับพร้อมได้24คู่นะครับมันจะออก03เนี่ย03นี่นะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับเพื่อนเนาะชนกันไปที่เลข6เพียงตัวเดียวเลข6ไปที่หลัก10ออก669แล้วก็งวดต่อมานี่ก็ไม่ชนนะครับออก60เนี่ยครับตัวกลับพร้อมนะครับ60ออกตัวกลับนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่ก็ไม่ชนนะครับออก06นี่ครับออก06ตัวตรงเลยนะครับเนาะออก06ไปที่06นี่เลยไม่ชนนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเนาะชนไปที่เลข9เพียงตัวเดียวนะครับเลข2สูตรนี่ครับชนเลข9นะครับแล้วก็เลขออก7ไป9เลข9ไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับชนไปที่เลข5เพียงตัวเดียวนะครับเนาะเลข5ตัวเดียวนี่นะครับเนาะเลข5ตัวเดียวแล้วก็ไปที่หลักหน่วยเลข5ออก805นี่ครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับ805นะครับเพื่อนเนาะแล้ววันที่นี่ในงวดนี้นะครับเพื่อนมันออก08เนาะเลข08นะครับออก08เท่ากับเอาเลข0มานะครับเอา0มาลดเหลือ9นะครับบวกไปเลยนะครับเดินไปเลย9012นะครับหลักหน่วยคือเลข8นะครับเลข8ก็เอามาบวกเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนาะกับ8นี่ก็ลด1เลข7แล้วก็89นะครับ8 7 8 9เนาะเพิ่ม1ลด1นะครับบานนี้มันที่ชนกันอยู่ที่เลข9นะครับเพื่อนเนาะชนกันที่เลข9เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนเนาะเลขชนกันเพียงตัวเดียวเลข9เลข9จะเด่นในหลัก10หลักหน่วยในงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะจะเด่นในงวดนี้คือเลขบนนะครับเลข9นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้ตัดสินว่าเป็นเลข9 1กับ9นี่นะครับค้ำกันอยู่นี่นะครับแต่ว่าเด่น1นะครับ1อาจจะไปหลัก10เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราจะไปที่เลข9นะครับเพื่อนเนาะ
ไปที่เลข9ในเด่นบนวิ่งบนนะครับเนาะงวดนี้ไปที่เลข9นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆการเสียวไว้เพียงสำนีนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจังค่อยมาเบิ่งหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยนะครับผมเนาะหลัก10หลักหน่วยหลักแต้มร่วมแต้มยังก็ว่ากันไปจับคู่เด่นก็ว่าไปเนาะนะครับเพื่อนๆเฮาก็มาวิเคราะห์อีกรอบนึงนะครับเนาะมาวิเคราะห์อีกรอบนึงว่าสิได้เป็นตัวใดเพราะฉะนั้นนะครับให้ไปที่เลข9นะครับในงวดที่เลข9นะครับเนาะเลข1อาจจะไปหลัก10นะครับเพราะว่าในหลัก10ของเฮานั้นนะครับจับไปแล้วมันได้1 2 3 4นะครับเพื่อนๆสูตรเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเดี๋ยวเขาจะมาวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเพื่อนมาพอกันครับเพื่อนๆในช่วงย่ำบ่ายๆย่ำเมื่อแรงนะครับเพื่อนๆนอแหลกลมตกนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเข้าเทียบชดทั้งหมดเลยเลขอยู่นี่นะครับเนาะได้ไปที่เลข9ตัวเดียวโครเลยนะครับเนาะเพราะว่าในสูตรที่12นั้นนะครับเนาะสูตรที่12เขียนเพิ่มอีก12นะครับสูตรที่12นี่สิได้เลข9ตัวเดียวจืดเป็นยังไงเจ้าบัตรเพื่อนเลยได้เลข9นะครับเนาะได้เลข9นี่นะครับเลข9ได้เลข9ตัวเดียวนะครับสูตรที่12นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ12สูตรนี้นะครับเพื่อนๆได้ไปที่เลข9นะครับเด่นที่เลข9กับเลข1 9กับ1นี่ครับเนาะแต่ว่าเลข9นี่เป็นสูตรที่กำลังมาแรงนะครับเลข9สูตรกำลังมาแรงกำลังเดินกำลังห่าวนะครับเนาะประมาณ1 2จักงวดนี่มันมีมาจักงวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดนี้งวดที่12นะครับเนาะ10งวดพอดีนะครับพอดีกำลังแรงนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมได้ไปที่19พอนะจับใส่คู่กันเลย19เบ้ยง่ายๆของเขาบ่ต้องยากนะครับ19เบ้ยจบนะครับเพื่อนๆเนาะเอาทำนี้นะครับบ่ต้องแปลไลน์นะครับเนาะทำนี้พอเลยนะครับเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้จะไปเพียงสำนีเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนทุกคนอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงอ่องตองคือก้าวนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเพื่อนๆเบิ่งกระทักท่วงมากนะครับผมไว้ว่าซั่นว่าเลขพี่บอยยังเขาให้เด่น6ว่าซั่นเลขเขาให้เด่น6เบิดบ้านเบิดเมี่ยงเจ้าของให้ดับไปแล้วบายต่างบาเนาะ เอากระว่าไปตามสูตรนะครับกระจับไว้อยู่นะครับจับไปตามตัวเด่นนะครับตัวรับมันก็เอาเป็นตัวร่องไปนะครับเนาะเอานะครับกับ่ได้ว่ากันนะครับเนาะเอาแล้วแต่เพื่อนๆนะครับเนาะเอานะครับผม68กับ68นะครับเนาะ68กับ68นะครับบ่ได้ว่าอย่างนะครับไม่ว่าอะไรนะครับเนาะเด่น6ผ่านว่าเป็นว่าเขาเด่นเป็นว่าด่าเขาพร้อมเร็วเนี่ยว้ายมาสร้างว่าเนาะนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงจำเนียนะครับผมคลิปต่อไปเฮากับจังค่อยว่ากันเนาะสำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงจำเนียลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ